จากดาวดวงนั้นตอนดวงอาทิตย์สีแดงโมโหร้ายณจักรวาลอันแสนกว้างใหญ่มีระบบสุริยะจักรวาลหนึ่งที่แปลกไม่เหมือนใครเพราะมีดวงอาทิตย์แฝดเป็นดวงอาทิตย์สองดวงอยู่ใกล้กันดวงหนึ่งสีฟ้าสบายตาส่วนอีกดวงมีสีแดงสดใสทั้งสองเป็นศูนย์กลางให้ดาวต่างๆโคจรหมุนเวียนล้อมรอบเป็นเลข8เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งทั้งสองจะเปลี่ยนสีไปตามวัฏจักรของตนเองราชาหนูที่กลายร่างเป็นเด็กน้อยผู้สง่างามยังคงพเนจรท่องเที่ยวไปยังส่วนต่างๆของจักรวาลเขาขับรถม้าไปเรื่อยๆจนพบเข้ากับดวงอาทิตย์แฝดโอ้ตรงนั้นมีดวงอาทิตย์ถึงสองดวงแน่ข้าไม่เคยเห็นอะไรประหลาดขนาดนี้เลยเขาค่อยๆขับรถม้าเข้าไปใกล้ขึ้นเพื่อให้เห็นชัดว่าเขาไม่ได้ตาฝาดจริงๆด้วยสองดวงนั้นอยู่ด้วยกันและดาวต่างๆก็หมุนเวียนล้อมรอบเป็นเลข8โอ้อัศจรรย์มากเหมือนดาวถูกจัดเรียงไว้เป็นอย่างดีไม่มีทีท่าจะโคจรชนกันเลยเขาชื่นชมความงามของระบบสุริยะจักรวาลนี้ได้ไม่นานนักดวงอาทิตย์สีแดงก็ได้ระเบิดสะเก็ดไฟออกมารอบๆทำไมดวงอาทิตย์สีแดงดวงนั้นถึงได้ระเบิดพวยพุ่งออกมาแบบนั้นนะข้าหาที่หลบก่อนดีกว่าโอ้ขนาดอยู่ไกลๆข้ายังร้อนจนล้อรถข้าแทบจะไหม้เป็นจุนเลยราชาหนูขับรถม้าอย่างฉวัดเฉวียนออกห่างจากดวงอาทิตย์แฝดอย่างรวดเร็วเมื่อเสียงของรถม้าเงียบลงบทสนทนาของดวงอาทิตย์และดาวในระบบสุริยะจักรวาลแห่งนี้ก็เริ่มขึ้นท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุจากแสงแดดของดวงอาทิตย์สีแดงฉันน่ะเบื่อเต็มทนแล้วที่ต้องมีสีเดิมแบบนี้ฉันไม่ได้เปลี่ยนสีเกือบจะแสนล้านปีแล้วเมื่อ10ล้านปีที่แล้วฉันเห็นนะดวงอาทิตย์สีฟ้าเธอน่ะแอบเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินเข้มฉันก็อยากมีสีสบายตาแบบนั้นเหมือนกันดาวทุกดวงมีช่วงเวลาของตัวเองดวงอาทิตย์สีแดงเธอเองก็เคยเปลี่ยนสีมาก่อนเมื่อ3แสนล้านปีที่แล้วไม่ใช่หรอมันก็ใช่แต่ฉันอยากจะเปลี่ยนสีมันซะวันนี้ตอนนี้เลยฉันเบื่อสีเดิมของฉันแล้วเวลาที่ดวงอาทิตย์สีแดงหงุดหงิดหรือโมโหขึ้นมาเมื่อไหร่เธอจะแผ่รังสีแห่งความร้อนออกมาทำให้บริเวณโดยรอบมีอุณหภูมิสูงขึ้นจนดวงดาวต่างๆที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์สีแดงเริ่มได้รับผลกระทบโอ๊ยโอ้ยอยู่ๆก็ร้อนขึ้นขนาดนี้ฉันกำลังจะละลายแล้วฉันเองก็จะละลายเหมือนกันดวงอาทิตย์สีแดงมโหร้ายอีกแล้วเรารีบหลบกันเถอะใช่เรารีบหลบไปหาดวงอาทิตย์สีฟ้าดีกว่ารีบโคจรเร็วเข้าดวงดาวต่างๆรีบโคจรหนีออกจากวงโคจรรอบดวงอาทิตย์สีแดงเพราะอากาศที่ร้อนสุดจะทนเหมือนถูกย่างอยู่บนเตาเผาร้อนๆดวงอาทิตย์สีแดงเธอใจร้อนเกินไปหรือเปล่าอีกไม่กี่ล้านปีเธอก็จะได้เปลี่ยนสีอีกทีแล้วยิ่งเธอใช้พลังงานมากเกินไปเธอจะดับศูนย์เอาได้นะแต่ฉันเบื่อแล้วดูสิสีของฉันมันเคยสวยงามเคยเป็นสีฟ้าสบายตาเหมือนเธอแล้วทำไมตอนนี้มันถึงกลายเป็นสีแดงดูดุเดือดแบบนี้ทุกอย่างมันเป็นไปตามวัฏจักรเธอเองก็มีสีเฉพาะของเธอในเวลานี้สักวันฉันก็จะเปลี่ยนสีเหมือนเธอตอนนี้ฉันไม่โอเคเลยสักนิดฉันเบื่อและฉันโมโหด้วยทำไมสีฉันไม่สวยเหมือนเธอเธอต้องใจเย็นๆนะดวงอาทิตย์สีแดงไม่เย็นฉันจะไม่เย็นจะให้ฉันเป็นดวงอาทิตย์สีแดงแสนดุดันใช่ไหมงั้นฉันต้องร้อนกว่านี้สิ
ดวงอาทิตย์สีแดงปล่อยคลื่นพลังงานความร้อนออกมาอีกจนทำให้ระบบสุริยะจักรวาลนี้ร้อนขึ้นมาอีกหลายเท่าดาวอีกหลายดวงที่โคจรช้าพยายามโคจรหนีตายออกจากรัศมีความร้อนของดวงอาทิตย์สีแดงเธอต้องหยุดเดี๋ยวนี้นะอิจฉาฉันใช่ไหมล่ะที่ฉันสุขสว่างกว่าแล้วไม่ใช่แบบนั้นพอเห็นฉันสวยกว่าสว่างกว่าเธอเองก็อิจฉาฉันบ้างแล้วสินะฉันน่ะรู้ทันฉันไม่ได้อิจฉาเธอเลยแม้แต่น้อยดวงอาทิตย์สีแดงแต่เราอยู่ด้วยกันเพื่อให้ดาวดวงอื่นๆได้พึ่งพาเราไงได้เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูเองว่าหน้าที่ของดวงอาทิตย์เป็นยังไงลำแสงสว่างจ้าและรัศมีคลื่นความร้อนยิ่งแผ่กระจายออกมากว้างขึ้นดาวที่เหลือรีบโคจรหนีตายกันอย่างจ้าละวันและตอนนี้อุณหภูมิโดยรอบกำลังพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดดาวที่โคจรช้าค่อยๆละลายและอาจดับสูญไปได้เธอต้องหยุดได้แล้วไม่งั้นเธอจะไม่เหลือใครเลยนะพูดอะไรของเธอน่ะดูรอบตัวเธอสิไม่มีดาวดวงไหนกล้าโคจรใกล้รัศมีของเธอแล้วนะเขาจะละลายกันหมดแล้วดวงอาทิตย์สีแดงที่เพิ่งรู้ตัวว่าดาวต่างๆพากันหนีห่างออกจากตนไปหมดแล้วรู้สึกตกใจและเสียใจกว่าเดิมหนีกันไปหมดเลยทำไมทุกคนถึงหนีฉันไปเพราะเธอกำลังโมโหและทำให้คนอื่นกลัวไปหมดแล้วจริงเหรอไม่มีใครอยู่ข้างๆฉันแล้วสินะดวงอาทิตย์สีแดงค่อยๆเจือจางรัศมีความร้อนลงแต่ก็ยังคงร้อนอยู่ในระดับที่ดวงอาทิตย์นั้นควรจะเป็นดาวต่างๆที่โคจรหนีไปเริ่มรู้สึกผ่อนคลายแต่ก็ยังไม่กล้ากลับมายังวงโคจรของดวงอาทิตย์สีแดงเธอปล่อยคลื่นความร้อนออกมามากเพราะเธอควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ดาวดวงอื่นๆก็เลยต้องหนีตายกันแบบนี้ไงฉันเผลอโมโหไปมากขนาดนั้นเลยเหรอแค่เพราะฉันสีไม่เหมือนเธออย่างที่บอกสักวันฉันจะสีแดงแบบเธอแล้วเธอรู้ไหมสีแดงมันไม่ได้แย่เลยนะถึงจะไม่ได้เย็นสบายตาเหมือนสีฟ้าแต่สีแดงมันสวยสดใสดูมีพลังได้ในแบบของมันที่สำคัญตอนนี้เรามีหน้าที่เหมือนกันคือการให้ความร้อนและพลังงานเพื่อที่ดาวต่างๆและสิ่งมีชีวิตจะได้เติบโตได้จริงด้วยเราเป็นแหล่งพลังงานให้ดาวต่างๆนี่นาดวงอาทิตย์สีแดงมองไปยังดวงอาทิตย์สีฟ้าและดวงดาวที่เคยโคจรรอบตนฉันขอโทษนะเหล่าดวงดาวเพราะฉันเองที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้มัวแต่อิจฉาดวงอาทิตย์สีฟ้าทำให้พวกเจ้าเดือดร้อนบาดเจ็บจนต้องหนีกันไปหมดเลยดีแล้วที่เธอยังรู้ตัวทันไม่งั้นนะอาจจะมีดาวละลายหายไปแล้วระบบสุริยะจักรวาลของเราคงจะเสียหายหนักกว่านี้แน่เหล่าดวงดาวทั้งหลายจะให้อภัยฉันได้ไหมกลุ่มดาวต่างๆที่เคยโคจรเป็นเลข8รอบดวงอาทิตย์ทั้งสองต่างยินดีและตกลงที่จะยกโทษให้ดวงอาทิตย์สีแดงพวกเรายกโทษให้เธอก็ได้นะแต่เธอต้องสัญญานะว่าจะพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ดีกว่านี้ฉันสัญญาจ้าพวกเราจะกลับมาอยู่กันอย่างสงบสุขแบบเดิมแล้วสินะเอ๊ะทำไมฉันรู้สึกสบายตัวแปลกๆนะดวงอาทิตย์สีแดงที่ใจเย็นลงเริ่มสำรวจตัวเองขณะที่อุณหภูมิภายในดวงอาทิตย์สีแดงปรับลดลงทันใดนั้นดวงอาทิตย์สีแดงก็เปลี่ยนเป็นสีส้มดวงอาทิตย์สีแดงตอนนี้เธอกลายเป็นดวงอาทิตย์สีส้มที่มีความสุขแล้วนะใช่
คงเพราะฉันควบคุมอารมณ์ของฉันได้ดีขึ้นจะว่าไปสีส้มแบบนี้ก็สวยดีนะและแล้วในระบบสุริยะจักรวาลที่มีดวงอาทิตย์2ดวงและดวงดาวต่างๆโคจรเป็นเลข8ก็กลับมาโคจรกันอย่างมีความสุขอีกครั้งราชาหนูที่ท่องเที่ยวเห็นความเป็นไปของสิ่งต่างๆก็ได้กลับมาแวะเวียนดูอยู่ห่างๆข้าไม่ได้แวะมาครู่เดียวดวงอาทิตย์สีแดงก็เปลี่ยนสีซะแล้วแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบอากาศก็ไม่ร้อนมากเหมือนตอนนั้นแบบนี้สินะที่เรียกว่าความสมดุลราชาหนูได้ขับรถม้าของเขาลอยล่องออกไปเพื่อตามหานิทานและเรื่องเล่าต่างๆที่มีอยู่ทั่วทุกมุมอาจจะเป็นดาวดวงนั้นจักรวาลนั้นหรือมุมใดๆเขาก็พร้อมจะท่องเที่ยวไปถึง